มันมาจากต่างดาวเสียงกระแทกดังสนั่นหวั่นไหวท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักในคืนเดือนดับมันได้ยินมาถึงบ้านของลุงทองที่อยู่ท้ายหมู่บ้านห่างจากบ้านหลังอื่นๆเสียงดังโครมสนั่นเหมือนภูเขาจะถล่มที่ดังมาให้แกได้ยินในขณะที่กำลังนั่งกินหัวมันเผาแกล้มกับกาแฟอยู่ในยามค่ำที่มีสายฝนกำลังตกนั่นทำให้แกและปานที่แวะมาคุยด้วยกับแกแล้วก็ปานต้องติดฝนพวกเขาต้องเงี่ยหูฟังอย่างใจคอไม่ดีมันเสียงอะไรลุงทองอย่าบอกนะว่าภูเขาถล่มนะแล้วเดี๋ยวถ้ามีดินโคลนไหลลงมาท่วมหมู่บ้านแล้วก็แย่กันแน่ๆนะปานรำพึงอย่างใจคอไม่ดีทั้งลุงทองและปานต่างก็ทะลันยืนแล้วก็ยื่นหน้าไปนอกชายคาบ้านเพื่อที่จะเขม้นมองไปยังดงหนาที่อยู่ไกลออกไปร่วมกิโลท่ามกลางความมืดมิดของราตรีการที่มีฝนเทลงมาจักไม่ขาดสายถ้าว่าไม่น่าจะเขาถล่มนะอาจจะเป็นไม้ใหญ่หักโค่นก็ได้เดี๋ยวไว้ฝนซากว่านี้นะเราออกไปดูกันดีไหมวะลุงทองชวนก็ได้ลุงเผลอๆอาจจะได้เสบียงมาเพิ่มสักตัว2 ตัวฝนอย่างนี้นะสัตว์มันออกปานรับปากอย่างไม่ต้องคิดมากและทั้งคู่รอจนผ่านไปร่วมชั่วโมงฝนก็ได้ซาลงและก็ค่อยๆขาดเม็ดพวกเขาจัดแจงเตรียมไฟแบตเตอรี่ที่คาดหัวพร้อมกันนั้นลุงทองก็คว้าปืนแก๊ปกู้ชีพที่เพียงอยู่ข้างฝาทั้งคู่ก็ออกเดินดุมๆมุ่งหน้าไปยังชายเขาที่ได้ยินเสียงดังประหลาดสนั่นลั่นป่าระหว่างทางปานก็สอดสายตามองไปรอบๆเพื่อว่าจะเจอสัตว์ที่ออกหากินหลังฝนซึ่งถ้าว่าตั้งใจหาจริงๆแล้วก็มันก็มีแน่ๆแต่ว่าต้องซุ่มเงียบแล้วก็อดทนหน่อยราวๆ20 นาทีทั้งสองก็เข้าเขตแนวป่าชายเขาและปานก็มองเห็นแสงไฟสว่างหลอดแบกไม้ออกมาวับๆแหวกๆดูเหมือนมีไฟไหม้นะลุงกลางดงนั่นน่ะฟ้าผ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้มันติดต้นไม้ใหญ่ด้วยนะผมว่าเรารีบเข้าไปดูกันเถอะไปว่ะระวังนะโว้ยอย่ารีบเกินไปเรายังไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไรนะลุงทองเตือนพลางกล่าวตามปานที่จำเอาไปข้างหน้าอย่างตื่นเต้นและป่าเบื้องหน้าของทั้งสองคือปานกับลุงทองมันได้ราบเหี่ยนเตียนลงเกือบ1 ไร่ราวกับว่าได้โดนขวานของพญายักษ์ได้มาตัดโค่นภูเขาเตี้ยๆมันได้ถูกวัตถุบินได้บางอย่างกระแทกแล้วก็ถากลงเป็นทางและเจ้าวัตถุชิ้นนั้นได้ส่งประกายสะท้อนแสงไฟจากคนทั้งสองมันได้สะท้อนวาววับจนคนทั้งคู่ถึงกับตื่นเต้นและตกตะลึงแล้วก็เริ่มกลัวขึ้นมาบ้างเฮ้ยเครื่องบินตกว่ะลุงทองอุทานเพราะเข้าใจว่าสิ่งที่เห็นในความมืดก็คือเครื่องบินและปานก็เข้าใจอย่างนั้นเช่นกันเราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าลุงปานชวนร่างก้าวน้ำไปอย่างกล้ากลัวเขากลัวมันจะระเบิดซ้ำขึ้นมาอีกและลุงทองดูเหมือนจะรู้ใจแกเลยเข้านำไปซะเองและจากแสงไฟแบตเตอรี่แบบคาดหัวที่ส่องใกล้ๆนั่นเองพวกเขาจึงได้พบว่าเจ้าสิ่งที่ปักลงกับดินและได้จมลงไปครึ่งหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งนั้นมันไม่ใช่เครื่องบินซะแล้วแต่ว่ามันคือวัตถุประหลาดรูปร่างของมันทรงกลมรีคล้ายๆจานข้าวและขนาดของมันใหญ่โตมโหฬารกินเนื้อที่ไปราวเกือบครึ่งไร่เลยทีเดียวและเมื่อดูลักษณะถ้ามันตั้งตรงปกติก็ต้องโตไม่น้อยกว่า1 ไร่แน่ๆจานบินปานอุทานเสียงดังตาถลนออกมาเหมือนไข่ห่านแต่ลุงทองก็ไม่ต่างกัน2 คนนั้นพูดไม่ออกบอกไม่ถูกอยู่นานร่วม5 นาทีและเป็นปานที่ตั้งสติได้ก่อนเขาหันไปหาลุงทองที่ยืนตัวสั่นเทิมด้วยความตื่นเต้นจานบินทำไงดีวะปานเราจะเอายังไงกับมันดีวะโอ้นี่แสดงว่าไอ้พวกคนนอกโลก
มันก็มีจริงนะสิวะลุงทองพูดออกมาเสียงกระเซาปานได้ยกมือขึ้นจูบปากพรางสอดใส่สายตามองไปรอบๆก็หันไปพูดกับลุงทองลุงระวังให้มากนะเราน่ะมีปัญหาแล้วล่ะปัญหาอะไรของเองวะปานก็ในเมื่อมียานแบบนี้นะมันก็ต้องมีเจ้าของยานนะสิลุงแล้วตอนนี้นะมันอยู่ที่ไหนหรือว่ามันหม่อมเท่งหมดแล้วจริงด้วยว่าปานจริงของเองเราก็ค่อยดูให้ทั่วๆเถอะวะดูทีรู้ว่ามีช่องประตูหน้าต่างบ้างไหมลุงทองพูดและเริ่มตั้งสติได้แล้วสองคนช่วยกันดูรอบๆยานที่โลกเตียนเพราะว่าไม้ไร่หักลาบลู่เยียดเตียนไปหมดทุกอย่างเงียบสนิทเหมือนกับว่าทุกชีวิตในยานได้ตายกันไปหมดแล้วแต่ว่าที่สำคัญนั่นยานรูปร่างเหมือนกับจานข้าวนั้นดูยังไงก็ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างที่จะเข้าไปได้เลยสองคนเดินวนเวียนดูรอบๆอย่างจนปัญญาอะไรวะมันเข้าออกทางไหนกันวะนี่ยานผีนี่นะลุงทองบ่นรั่วประตูทางเข้าของมันน่ะจมปักอยู่ในดินวะปานไม่น่าจะใช่นะลุงดูเหมือนมันจะเหมือนกันหมดนะรอบๆนะผมว่านะมันต้องมีวิธีเข้าออกแต่ว่าเราน่ะไม่รู้เรื่องเองแหละลุงผมว่าเรานั่งพักหาวิธีกันก่อนเชื่อผมไม่มีอะไรเกินความพยายามดอกก็ดีว่าปานนักพักสูบยากันก่อนเพื่อจะนึกอะไรดีๆได้บ้างนะลุงทองคล้อยตาทั้งสองนั่งลงตรงใกล้ๆกับยานประหลาดลุงทองได้ล้วงเอาไปจากออกมาพลางจุดสูบอัดควันอย่างครุ่นคิดและในนาทีนั้นเองจู่ๆก็กลับมีเสียงหึ่งๆเหมือนกับเสียงพึ่งสักล้านตัวมันดังคมวิญญาณจนทั้งสองถึงกับตกใจหน้าซีดเผือดแต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรกันต่อไปส่วนหนึ่งของยานนั่นก็เปิดผางออกมาอย่างช้าๆมันได้เปิดออกจากทางด้านที่ตรงกันกับที่ทั้งสองนั่งกันพอดีมันได้เลื่อนสไลด์เหมือนกับบานประตูแล้วจับพลันนั่นเองร่างหนึ่งก็ค่อยๆโผล่ออกมาให้ทั้งสองเห็นอย่างชัดเจนปะผีลุงทองร้องลั่นแต่ว่าเสียงของแกกลับอยู่ในลำคอเมื่อเห็นร่างประหลาดร่างหนึ่งที่กึ่งยืนกึ่งนั่งหรือว่าอาจจะคลานก็ได้มันเหมือนกับร่างที่แกเคยเห็นในภาพวาดของหลานชายที่เคยวาดรูปการ์ตูนมนุษย์ต่างดาวมันมีหัวที่โล้นเลี่ยนแล้วก็ใหญ่โตดวงตาของมันลึกเข้าไปแต่กลับโปนออกมาใหม่แต่ว่ากลับมีกำไลหรือว่าตูประหลาดคาดอยู่ที่แขนเส้นใหญ่ขนาดเท่าสายรัดเข็มขัดนิรภัยไม่ใช่ผีลุงนั่นนะคงจะเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวแน่ๆปานตอบเสียงตะกุกตะกักแผ่วเบาลุงทองยังคงอาปากค้างอย่างประหลาดใจปานยกปืนในมือขึ้นประทับบ่าเตรียมยิงเขาได้กลั้นใจตะโกนถามไปอย่างกล้ากลัวแกเป็นใครวะมาจากไหนเสียงของปานกล้องสะท้อนไปมาในราวป่าเจ้าสัตว์ประหลาดตนนั้นหรือว่าอาจจะเป็นผู้ที่มาจากต่างดาวมันได้ชะงักไปนิดนึงมันยกมือของมันไปกดที่ปุ่มอะไรบางอย่างที่สายรัดข้อมือนั่นแล้วฉับพลันก็กลับมีเสียงตอบกลับมาเป็นคำถามเดียวกันกับที่ปานได้ถามออกไปแกเป็นใครมาจากไหนเสียงนั่นเป็นเสียงมนุษย์ปกติธรรมดาชัดๆแต่เป็นคำพูดแบบที่ถามไปเหมือนเป็นการล้อเลียนปานชะงักแต่ดูเหมือนเขาจะเข้าใจอะไรขึ้นมาลางๆปานได้หันไปคุยกับลุงทองลุงมันใช้โปรแกรมตัวตอบนะลุงแต่ว่าตอนนี้นะเพราะว่ามันคงสับสนก็เลยทำให้โปรแกรมมันเรียนแบบคำถามเดียวกับที่ผมถามนะปานได้ตะโกนและทำท่าทำทางว่ามันตอบผิดเขายกมือไขว้กันแล้วก็ชี้มือไปที่เจ้าตัวประหลาดนั้นแล้วก็ชี้มือไปบนท้องฟ้าเจ้าสัตว์ประหลาดที่ดูไป
ก็ละไม้คล้ายคลึงกับตั๊กแตนในท้องนามันกดปุ่มที่กำไลของมันและแล้วสิ่งอันอัศจรรย์พันลึกก็ได้เกิดขึ้นเมื่อมันเปล่งเสียงพูดออกมาเป็นภาษาไทย สวัสดีชาวโลก เฮ้ย มันพูดได้แล้วลุงทองตะโกนอย่างลืมตัวในท่ามกลางเปลวเพลิงที่ยังคงลุกไหม้ตัวยานอยู่ เรามาจากห่วงจักรวาลอันไกลโพ้นเราเป็นมิตรกับทุกชีวิต และเรามีปัญหาเกี่ยวกับยานของเรานิดหน่อยก็อย่างที่ท่านเห็นเราจะออกไปคุยกับท่านใกล้ๆได้ไหม การทำสัญญาณว่าได้ โดยการพยักหน้า แล้วก็ค้อนตัวไปข้างหน้า เจ้ามนุษย์ต่างดาวได้ก้าวเดินออกมาอย่างทุรักทุเลจนมาหยุดยืนอยู่ในรัศมีแค่วาเดียวเราก็เป็นมิตรกับท่านไม่ต้องกังวลปานพูดกับมันและมันก็ตอบว่า เรารู้แล้วว่าพวกท่านเป็นมิตรเครื่องตรวจจับคลื่นพลังงานของเรา ได้แจ้งเตือนเราตั้งแต่แรกเห็นแล้วว่า พวกท่านไม่มีรังสีแห่งความตาย โอ้อย่างนั้นหรือมหัศจรรย์จริงๆลุงทองว่าอย่างตื่นเต้นแล้วก็พายมือทั้งสองไปข้างหน้าเจ้าสัตว์ประหลาดไปยื่นมือแปลกๆคล้ายกับมือตักแตนตำข้าวมันไปยื่นมาสัมผัสกับมือของลุงทองแล้วก็ปาดและสองคนก็รู้สึกได้ทันทีถึงความอบอุ่นและมีมิตรไมตรีเราจะช่วยอะไรท่านได้บ้างล่ะปานถามขึ้น ตอนนี้เราบาดเจ็บจากการที่ยานตก เรามาคนเดียว เพื่อที่ว่าจะสำรวจดวงดาวต่างๆคล้ายๆกับที่พวกท่านท่องเที่ยวไปในต่างประเทศนั่นแหละแต่สักระยะร่างกายของเราจะฟื้นฟูและก็จะดีขึ้นมาเองแต่ว่าเราต้องทำสมาธิโดยเชื่อมต่อกับยานของเรามันจะมีช่องสัญญาณสำหรับการส่งคลื่นพลังสมาธิที่สำคัญมากและไม่ช้าเราและยานของเราก็จะฟื้นฟูตัวเองได้เพราะอำนาจคลื่นสมาธิขั้นสูงถ้ารู้ไหมว่าพลังคลื่นสมาธิสำคัญที่สุดเลยเจ้ามนุษย์ต่างดาวบอกและพูดอย่างคล่องปากเหมือนกับเป็นมนุษย์โลกคนหนึ่งเช่นกันมันยังไงหรือท่านพวกเราไม่เข้าใจลุงทองถามพร้อมกับยกมือเกาหัวแกลกๆพวกท่านคงจะรู้จักความคิดแค่ท่านคิดว่าท่านจะไปหาใครที่ไหนสักแห่งจิตของท่านก็วิ่งไปถึงต้นทางทันทีใช่ไหมใช่แล้วท่านแค่เราคิดจิตของเราก็วิ่งไปถึงยังสถานที่นั้นๆและก็มองเห็นด้วยทางความคิดปานตอบแทนลุงทองก็การเป็นอยู่การเดินทางของพวกเราหมายถึงดาวของเราก็เป็นแบบนั้นแหละท่านแต่อาจจะช้ากว่าความคิดแต่ว่ามันช้าไม่มากแค่เราใช้พลังสมาธิประกอบกับเครื่องทรงพลังสมาธิของเราก็จะไปไหนก็ไปได้เลยไวมากเลยแหละท่านมนุษย์ต่างดาวตอบท่านชื่ออะไรหรือลุงทองถามเรียกเราอะไรก็ได้ตามที่ท่านชอบในดาวของเราก็คือ KK1294 แต่ท่านคงจะจำยากท่านก็ตั้งชื่อให้เราก็แล้วกันตามชื่อที่ดาวของท่านล่ะนะถ้าอย่างนั้นท่านก็ชื่อสมปองก็แล้วกันนะสมปองโอ้เป็นชื่อที่ดีขอบใจนะเจ้าสมปองพูดและเขาก็พูดต่ออีกว่าก็แล้วพวกท่านล่ะเราชื่อทองนะเรียกเราว่าลุงทองก็ได้และนี่ก็ปานทั้งสามเริ่มคุยกันอย่างออกรสชาติจนลืมเวลาแต่สมปองหรือว่ามนุษย์ต่างดาวก็ขอเวลาซ่อมยานของเขาด้วยคลื่นพลังสมาธิรวมทั้งซ่อมแซมตัวของเขาเองด้วยแต่ดูเหมือนทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยเอาตอนเที่ยงคืนพอดีปานได้คุยกับลุงทองว่าอยากจะชวนสมปองไปเที่ยวที่บ้านแต่ว่าลุงทองได้แย้งว่าถ้าคนเห็นคงจะตกใจกลัว
แล้วก็วิ่งหนีเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆและเมื่อเค1294รู้ว่าสมปองได้หยิบเข้าเขาก็ตอบว่า พวกท่านอย่ากลัวเราเลยนะ เราน่ะแปลงร่างได้ แต่ว่าอะไรนะสมปองแกแปลงร่างได้ด้วยหรือ ใช่แล้วลุงทอง เรานะหมายถึงว่าดาวของเรา ผู้ที่ถือกำเนิดเกิดมานะที่นั้นสามารถที่จะจำแรงแปลงกายได้ แต่ว่ามีข้อจำกัดก็คือ ต้องเรียนแบบสิ่งที่เห็น เช่น เราได้เห็นลุงทอง เราก็แปลงเป็นลุงทองได้ หรือว่าอาจจะให้อ่อนเยาว์กว่าหรือว่าแก่กว่าสักหน่อยก็ได้นะ ถ้าเช่นนั้นก็วิเศษนะสิสมปองปานพูดอย่างสมใจเอาอย่างนี้นะสมปองนายน่ะแปลงเป็นฉันตอนแก่ๆคนจะได้ไม่งงว่าฉันไปมีฝาแฝดตอนไหนนะแปลงร่างเป็นฉันตอน40ก็แล้วกันและแทนคำตอบพระตานั่นสมปองก็แปลงเป็นปานในวัย40ทันทีด้วยการกดปุ่มที่กำไลข้อมือของเขา สร้างความตกตะลึงพลึงเพลิดให้กับคนทั้งสองยิ่งนักแต่ว่าทั้งลุงทองและปานเป็นคนหัวสมัยใหม่ ยอมรับและเข้าใจในสิ่งแปลกใหม่ได้ง่ายดายดังนั้นจึงสร้างความพอใจให้กับสมปองเหมือนกันสมปองได้นำคนทั้งสองไปเยี่ยมชมในยานของเขาที่กว้างขวางราวๆเกือบ1 ไร่ภายในยานเต็มไปด้วยอุปกรณ์แปลกๆและก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นหุ่นยนต์ประหลาดๆแต่สมปองก็สอนให้คนทั้งสองรู้จักการเข้าสมาธิเพื่อให้คลื่นตรงกันกับเครื่องปฏิกรณ์ของเขาและก็ยังฉายภาพไปดูดวงดาวของเขาที่เขาจากมาอันมีชื่อว่าดาววันทูทูถ้าลุงทองกับปานหากทำคลื่นสมาธิให้ตรงกันกับเครื่องของเราได้อย่างสม่ำเสมอและแน่นอนในโอกาสข้างหน้าเราจะมารับท่านไปเที่ยวยังดาวของเรา สมปองบอกได้เลยสมปองพวกเราจะพยายามจูนสมาธิของเราให้เข้ากับเครื่องของนายอย่างที่นายสอนลุงทองตอบอย่างดีใจสุดขีดที่ในอนาคตแกอาจจะได้ไปท่องเที่ยวยังดาวดวงอื่นหรือว่านอกโลกนั่นเองปานและลุงทองได้นำสมปองที่ตอนนี้แปลงร่างเป็นปานในวัย40ซึ่งถ้ามีคนเห็นก็ต้องคิดว่าเป็นญาติของเขาเพราะว่าหน้าตาคล้ายกันมากซึ่งพอในตอนสายๆเมื่อเพื่อนบ้านของเขาเห็นเข้าพวกเขาต่างก็คิดกันว่าเป็นญาติกันทั้งนั้นนี่นายสมปองนายน่ะกินอาหารได้ไหมปานถามเรากินได้เหมือนพวกท่านนั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วที่โลกของเราจะกินกันแบบเม็ดสำเร็จรูปนะไม่ต้องมานั่งทำให้เสียเวลามันมีจำหน่ายอยู่ทั่วไปนะแต่จะไม่มีพวกเนื้อสัตว์ดอกนะท่านเมืองเราน่ะไม่มีสัตว์เลี้ยงมีแต่พวกเราเท่านั้นดังนั้นพวกเราจึงกินกันแต่พืชผักสมปองตอบแต่ปานก็นึกในใจว่าก็แกเป็นตั๊กแตนนี่ว่าแกก็เลยกินแต่ผักเขานึกแล้วก็ยิ้มอย่างเข้าใจสมปองได้อยู่เที่ยวชมบ้านเมืองกับปานและลุงทองอยู่ร่วม3 วันแล้วเขาก็ลากลับโดยทั้งสองได้ไปส่งที่ยานที่ได้พรางสายตาไว้ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเขาบอกทั้งสองว่าอีก1 ปีเขาจะมาใหม่ถ้าเขาไม่ตายซะก่อนซึ่งถ้าเขาไม่มาก็แสดงว่าเขาได้ตายไปแล้วแต่ว่าเขาคงไม่ตายง่ายๆแน่นอนเขายังหนุ่มอายุแค่20 ปีของมนุษย์จากนั้นสมปองหรือว่าเค1294ก็ได้เข้าไปในยานและกลับออกมามอบของบางสิ่งบางอย่างให้กับคนทั้งสองมันคือแร่สีดำชนิดหนึ่งเป็นก้อนขนาดเท่ากับกำปั้น2 ก้อนอะไรนะสมปองปานถามมันเป็นแร่ที่เราใช้ทำส่วนสำคัญของยานของเรานะ
ให้สามารถเดินข้ามกาลเวลาได้ อย่างที่โลกของท่านเรียกกันว่าเหล็กไหลยังไงล่ะ เหล็กไหลสองคนตะโกน ใช่แล้วเพื่อนยาเรามอบให้ท่านไว้ท่านจะทำอะไรกับมันก็เป็นสิทธิ์ของท่าน เอาล่ะ เราไปก่อนละนะ แล้วอีก1 ปีเจอกัน สมปองบอกเดี๋ยวก่อนสมปองลุงทองเรียก มีอะไรหรือลุงทอง แกนะใช้เวลาเดินทางนานไปกว่าจะถึงนะ อ๋อก็อย่างที่บอก มันก็เหมือนกับความคิดนั่นแหละลุง แต่ว่ามันจะช้ากว่าความคิดหน่อยราวๆ1 วัน ฮะ1 วันเองหรือไปดาวของแกนะปานถาม ใช่แล้วเพื่อนยาแค่1 วันของโลกมนุษย์เราก็จะถึง จริงๆนะมันแค่10 ชั่วโมง แต่ว่าเราเผื่อล่าช้าก็เลยคิดว่า1 วัน ก็ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีนะเพื่อน ลาก่อนปานและลุงทองพูด ลาก่อนเช่นกัน สมปองพูด ยานได้กลางเสียงกระหึ่มป่านฟ้าร้อง มันกลางคลืนจนน่ากลัวว่าจะแตกเป็นเสียงและมันค่อยๆหมุนรอบตัวเองติ้วๆอย่างช้าๆและหมุนเร็วขึ้นจนดูไม่ทัน มองเห็นเป็นวงกลมที่หมุนเท่านั้น จนในที่สุดยานนั่นก็หายวับไปจากตรงนั้นทันที ไปแล้วขอให้โชคดีเถอะเพื่อน สมปองเพื่อนรักKK 1294ปานรำพึงและลุงทองก็พูดว่า อีก1 ปีคงได้พบกัน ให้เพื่อนยากจากต่างดาวจบภาคแรก